นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะลำดับพระสัทธรรมเทศนาจากมาตั้งแต่ทศพรกันเข้านางพระเจ้าสาธุการเฮมาพานกันกวดชนกลางทวกธนาคารอัศจรรย์บวชที่นำตาเปรียนตัวคนเดือนทั่วของไห้เห็นว่าสีทอนไทยได้พัดภาคจากกุลีวันพระเวสสีทอนทานาสองไปกายส่วนวิสัยยาโยนเทวดาพุทธกุณาโยมาคายหวนพอมาหอดเขาองกวดพาก่อมาลังโลดปดไว้ยังพิษทรงเครื่องวิเศษเป็นราชสีแผ่ไมตรีถูกคำเศร้าพอมาหอดเท่าอันหนึ่งเชื่อว่าสวยสากาพามสวยสาโกนามังคาริงคารันเทียนโพสาเทาวว่าหานุลานสามปุริสาทั้งหลายนรสนยิ่งสายฝูงใดกันมานั่งฟังท้องเงานอนเพื่อนว่าสิตายไปเป็นนกเขาสานทาวนุลานสามปุริสาทั้งหลายนรสนยิ่งสายฝูงใดกันมานั่งฟังธรรมยิ่งเสาเพิ่นว่าสิตายไปเป็นกับแก้มสานทาวนุลานสามปุริสาทั้งหลายนราสนยิ่งสายหนุ่มนาวมาทำบุญยาได้เหตุนาเศร้ามันสิได้ผัวเท่านั้นละมากอดสายกินคือดังนางมิตรตามาทำบุญเหตุนาเศร้าจึงได้ตาพามผู้เท่าเท่ามากอดสายคิงเตียงตัวนี้บ่ได้ขี้ให้เห็นหน้าผ้ามันติดตามบ่ได้คานเพราะฉะนั้นนักพระเจ้าทั้งหลายการทำบุญนั้นให้เหตุนาสีสมจังสีใดเมียผู้น้อยผัวผู้หนุ่มมากอดจาสิ่งดีนาโยมนามเอาละเถิงกันหาฟังว่าจาสิเทศต่อขอเฮียนสุนพี่น้องสดับเรื่องนิทานคอยสิได้ก้าวตานถึงกำเนิดเรื่องสุยโศกกะโปกลุล่างขี้เลลายกายเศร้า
เปลี่ยนอีลุงพุ่มเป่าเมียนกุยโสโคตรโลขีดขีกาเขื่อนมาห่มเท่าแต่ผู้เดียวปากกะปากเบี้ยวเบี้ยวดังกะใหญ่โหเอินตากะลื่นหูกะกลางกะรูค้างเนินวำนะจากเมียนกำยังหน้าดอกเปลี่ยนมาแต่พัดเกิดกำเนิดมาเดือดหอนดอกเครื่องพรเผาตะกูลคอยสิเล่ามาแต่พุ่นข้าวเมื่ออยู่ในคันแม่มันฝันหน้าประหลาดใจจวนพาฝันว่ากินมากกว่าเมื่อ7 บุงจนพุ่งไข่ลาบเลือดไก่เบิดซ้ำอีเรื่องป่านนั้นกะบ่พอลาบเลือดงัวเมื่อตั้ง3-4 หม้อย่อสดจนหมดเปลี่ยนเตือนขึ้นมาก็เลยหิวเกียดอยากกินบ่มีแล้วแนวว่ามันมีทองเฮ็ดอันไหนได้แต่อยากน้ำลายไหลอยากแต่ก้อยซอยใส่หมักน้าวแม่มันแสนปวดร้าวทนทุกข์ทรกามเป็นน้ำแนวสุรกายดอกเพียดภายในทองปากข้องตนสิตายเมียน10 เดือนจวนสิขอดแม่มันเจ็บปวดท้อง7 มื้อแต่วันหุนเพราะเมื่อมันออกผลแม่เลยขาดใจตายเกิดเป็นสายบ่คือเขาพอได้เอาไปเลี้ยงผู้ไก่เคียงว่าหันต้องจับใบห่มกอดหอดว่ากล้าเข้าไก่ผู้ไหลพอดอกไม้มืนเมียนไผก็ได้เอิ้นว่ามนุษย์อับเปียเป็นกะลีอับปาลากดอกบาปกรรมน้ำตองพอมันปองปุ่นเลี้ยงดอกข้าวเดียวก็ตายจากโอเดโนหากแม่นปู่ย่าเฒ่ามาเลี้ยงต่อไปอยู่ต่อมาปู่ย่าได้ไหว้สีบสังขารตายายเลยสงสารได้รับเอาไปเลี้ยงผู้ไก่เคียงบ่หันไก่ตายายเลยสงสารได้รับเอาไปเลี้ยงเพียงว่าพ่อเข้าได้ตายายกะมุดหมอดหอดพ่อลุงแม่ป้าผู้มาเลี้ยงต่อมันทั้งเอาหามูนั้นเครือญาติสาโรหิตเขากะเสียชีวิตนั้นจากมันไปเกียงผู้ใดเอาไปเลี้ยงกะเพียงกันตายแจ่บักโตแสผ่านพี่น้องจากสวนสามว่าเผ่าพันธุ์นั้นดอกน้ำศรัทธาบรรยายยกเทศนาจะสอนเป็นคำก่อนสำเนียงแหลกเสียเสียงสันเสียฝากเป็นเอกลักษณ์ไว้ผู้ฟังได้เห็นตรงขอเชิญพวกพี่น้องพ่อและแม่สาธุสุนหมดสุคนที่มาฟังให้จื้อจำเอาไว้ตอนพระโพธิญาณไทยของเฮาเสวยศาสตร์เป็นมหาเวททานผู้ท่านสร้างแต่งกุศลปาลามีลื่นล้นเต็มเปี่ยมได้บำเพ็ญนับว่าเป็นแนวทางได้อย่างตามงามล้น
จังว่าคนผู้ใดหูกะทำตามของเหตุหวนล้ำลึกละนึกไว้คนนั้นประเสริฐหลายนี่หากเป็นสาไทยที่ยิ่งใหญ่โพธิสารฐานมาเป็นองค์พระพุทธโคดมเจ้าอาตมาสิได้นำมาเว่าจับสำเนาให้เห็นก่อนคติธรรมเสกสอนสิพ่อได้ไต่ตองขอเสือนพวกพี่น้องพ่อและแม่สาธุชนฟังเอาเถื่อสิเกิดผลประโยชน์มีพุนเพื่อถ้าสะพรกันเลื่อมประเดิมมาให้มันมวน13กันทวนจังโจบมวนภาคเสียงพันคาถาตาลอดเกี่ยงสมบูรณ์แบบเทศนาอาตมาสิได้ไขก่อนเทศละคนย่อนอมสาธุชนผู้มาล้อมสดับเสียงผู้สู่ทานเป็นธรรมบรรณาการฝากตอนให้ฟังพรเรื่องดีท่านนั่นละนาสันทายโก้าวตานกะเสียเรื่องคำก่อนถ้าสะพรกันกวงยกประเดิมดาสอนตามคำก่อนสะดงเลกะเสทำลำคาเก่าถึงนางเทพฝ่าผู้เมียเงาทานพลายพ้นสดีนั่งได้สิ้นบุญเก่าได้ทำมาสีได้ลงปังป่าจากสวรรค์เวียงแก้วนางได้มนบุญแล้วก็จำใจสีได้ห่างสีได้ไหลละข้างละล่างคู่สู่แนวโยบ่ได้อีกแล้วจึงเอิ้นเอวขอพรเปลี่ยน10 ตนพระพ้นทิพย์จากพระอินทร์อวนอายขอหนึ่งนานยามเมื่อน้องนั่งยายลงไปมานุ่นหลวกขอให้ทรงยิ่งล้นได้ไปสนเพื่องพยาเป็นธิดาเจ้าฟ้าสานุ่งขอกองกุศลบำเพ็ญตนให้ปรากฏประโยชน์ผลคนยองขอที่สวงงามเยี่ยมดวงตานี่ละเนียดคือดังตาลูกเนื้ออย่าขาวมัวคุณมัวบ้านนางลิงเลเยี่ยมให้เนียมให้มิ่งเมื่อยทั้งมักทั้งอยากได้เล่เลี้ยวเปิดบ่เปลี่ยนขอ3นั้นขอให้คิ้วคาดควงเหมือนดังขันสอนคนตางอนย้ำลาบเลือดวิไลเล่เยี่ยมบานเลี้ยมสายตาเสียงเลี้ยงน้ำไอหังหอยยิกคิวโตเตละขังพ่ออยากลมเท้าตายขอสีนานย่ำข้าวิโยกใหญ่ตายจากเมืองแม่นไปเกินเด่นเมืองมนุษย์ให้สืบโพสดีเนี่ยถึงโลกีเด่นไตเมืองใดก็ตามสร้างพุทธดีสื่อนี้ยายมีเปลี่ยนแปลง
ขอหานานขอให้ลูกที่แม่งเกิดลาสาบูตาผู้มีบุญพลาเลื่อนคนทั้งกายสาธุไปให้ถึงตายผู้ที่ยันอันลำคาเป็นมารดาของพระพุทธเจ้าผัวเงาให้ใครควรขอห่วงนั้นว่าละกายให้เลือดล้นสวมส่วนบาทรงคานสีวันนางงามสวยดังบ่มีมันทองอย่าคือยิ่งในอ่องโลกาพื้นแผ่นอยู่ในแดนโลกใต้ให้ลือเทเตประนา ขอเจนนั้นสวงท่านสวยสร้างปุ่นเปรียบจุมท้องทานทั้งสองงามเต็มเตียงเตือมงามเยี่ยมเทียมดังสาวสวรรค์ฟ้าถึงสารกยายอนสู่สาล้นเตียงเต่าย่ำเท่ากยายามขอเปลี่ยนนันเกษาดำสะอาดอ่านปาดุดปีกภูมิมาลาเกกายามากอดำดีงอกยาเสมส้นใดให้เบิ่งงามดีด้วยสวยเป็นธรรมศาสตร์คือดังหวานเตียงเต็มงามกว่าผู้ใดขอเก่านานสังขาราโลกไตกะหากบ่จิลังการจริงแล้วจงบันดาลกายนางให้ของงามน้ำเฟืองผิวขาวเหลืองนวลเนื้อให้สวยงามตามเก่าสาราการกายาเศร้ากายน้องให้พ้องใสขอสิบนานขอให้เป็นเอกลังไว้ปัญญาเลือสมองดีไผผู้มีเวียนคอถือพันธนังห่างขอให้ปัญญาน้องต้องตามได้หูห้องเปื่อนปองแก่ไขให้ได้ปล่อยไปนั่นละนาสันหายโยยังปันนันตังลันยามังหัมปันทาวิหุนนันเทนตังวาพมันนาสาบิญญาปุนเตสุทินเนสุญญางวังภูมาโลกาหิกาโลกาลังสังสังอาโหสิสันทาวรสันทาวรโดลาสัมบุญเลียงสันทางหลายอย่างกุลาลังอันว่าเสียงกุลาโหนนันได้มหามปันทาวิ่งอันยังแผ่นเนียหลวงทั้งภายโดยดวงขานาดอุณอันเทียนต่างว่างกองให้ห้องกองหวานไหวไปมาปิยาปุติสุในเมืองพาลาสามบุตรอุตมัสนิหาลันยังแห่งบางเวสันดาลังกาสา
เลยแล้วแก่เสียนดำพามต่างกูล่างหาล่างอ่านว่าเสียงหุนละหุนอันลันนิกาลูกาลังสันตังเกินเป็นกุลาหนหนึ่งอันเดียวบ่ขาดมีเสียงโอนตามดานกองวิหารอย่าว่าภูมิมาลูกาตามต่อเท่าหอนนางกันนินทามภูมิมาโหสีก็มีมากเยียงนักนามเดีว่าตายโยส่วนดังเดีว่าดานทั้งหลายฟุ้งย้ายยังยงคงโมไม่ผู้ผาสนตาว่าได้ยินเสียงให้แก้วแก่นไทยทั้งสองเหมือนดังหัวใจจางแตกจางละลายไปเป็นอันจริงตานจางลานจะซึ่งการว่าสามันที่สวงดังน้ำแก้วละสามมันเพียงจางเข้ามาส่งบางกุงแก้วสาลาเตยังวันบ่ทันเห็นนาลูกแก้วหางอ่างทางบนทางสองนั่งจากปองทำหาดมภากาสตามบองขานนางบองโหมบามบานเจ้าภาษาให้เป็นทางทาวิตาวานังก็จังเล่นละผาดไปมาตามหนทางอันสิ้นเจือนห้อยเตียนนั่นละนาสาธายุบัดเนียนพระเวทจามเห็นนาดนางมาเทียนวิสัญญีสลบตายต่อตาตรงน้ำหมดปัญญาเอาปานดวงใจสิรุดขาดธาตุและขันสิแตกมางนั้นวางเทียมพัมกันนอกพอขาดลาดจามเนียนขันจมใส่ปะเผาตาอาสุสนน้องภาคเปียกลิ้นห้ำบามว่ามาเที่โอ้ยสั่งมาเปลี่ยนแทนอจอกามีแพงของพี่ลาคำอยู่น้ำกันดีๆตายจากสายจังสีบ่มีมองปองสีไข่ตายก็ตายอยู่ป่าไม้อันลงยายบ่เห็นหนนางโอ้ยลู
ลูกสองคนก็หนีไกลเฮ็ดจังไหนล่ะลูกสองคนก็หนีไกลเฮ็ดจังไหนล่ะภาวนาที่พี่สร้างต้องอับปางโดยแน่รอกคำเอ้ยโลกนี้ทุกมุมแจหาผู้นี้จังเจ้าก็ตายแล้วเกิดมาแสนพันปีพุ่นเด้อป่าอยากพานพบประสบเห็นยังบ่เหลือเน้นสิทอน้องคันไทยพาเดินไทยพนมเหือเพื่อดอยคอยคำเจ้าบ่จงพ่อคำน้ำติดตามอ่อนตอนดอกคำหอนแม่นบ่มีนั่นละน้ำมาเทียโอ้นอบัดนี้สู่สร้างฟังก่อนทางทุกทานทางหลายฟังบรรยายคำสอนผู้ตาคูแต่เริ่มเข้าบ่ไหวโยมคนเฒ่าหรือไหวโยมไว้หนุ่มกุ้มใดไหนใกล้น้อมฟังไว้สิเกิดภูมิทุกคนเฮาดันดอนได้เกิดห่วมโลกามีบุญวาสนาได้เกิดมาห่วมพร้อมกายของคนเฮานี้มีการตลอดทั่ว32ตลอดทั่วมีทวนคู่สวรรค์แต่ว่าหนึ่งงานที่ทุกท่านต้องควรมีนั้นก็คือความดีเครื่องสังรวมเอาไว้สังรวมกายเอาไว้กะว่าจะบ่เว้าลวงศรัทธายมทั้งปวงควรรักษาให้ได้อันศีลห้าที่เพิ่นสอนขอที่หนึ่งนานดูก่อนทานเพื่อนบอกว่าปานนาห้ามเบียดเบียนสัตว์สาหมูป่าสาทั้งเสียนสัตว์ในเดือนเลื่อนฝ่ามวงสันธาที่เกิดห่วมสังรวมยาเขียนขากูน่าไว้สวยถานอมขอที่สองพำพ่อไม่สร้างอยู่กาทำกินยิงอย่าสิเปลี่ยนขโมยล้างอันสิ่งของที่เข้าห้ามถอยหรือสามคำเกี่ยวของเขาอย่าก่าวลวงของทั้งปวงเครื่องใส่ที่เข้าห้ามอย่าลวงเกินขอที่สามเพื่อนเอิญในสื่อว่ากามิให้สังรวมในกามคู่เขาอย่าไปไกลให้หักษาไว้ผัวมีอย่าคำขีดเจตนาดวงดันเนี้ยวนั่นกะบนเดียมขอเสียนันเตียเพิ่นเลยห้ามที่ว่าจะพาเพิ่นเอิญมูสาเว้าขี้ตัวล่วงหล่อเว้าสอพอขี้ซอสำแดงตัวเว้าใหญ่โอ้กลมกล้วยเพื่อให้ได้เลี้ยวนั้นน่าละอันว่าขอหานั่นเพื่อนบอกว่าสุรามีของพาเพเหมือนเมาฟินสายาเหล่าของเหมือนเมาพามูสิพาตัวต่อยตามน้ำเตะความเดือดร้อนเว้นมืออยู่บ่ไหวหาคนนี้เพิ่นเอิ้นมีนามว่าเสียละไม่แปลว่าโหนทั้งบุญแปลว่าโหนทั้งบุญสิเกิดมีพ่อสินต่าง
คุณสิลังมีหลายล้นเหนาทุกคนเก่าทั่วซอยครอบครัวอ้วนไหลดาไว้ตั้งว่าต่อเสียมนั่นละนะสาธายโอบัดนี้พอแต่จบลงแล้วสิได้เตือนศรัทธาโยมพ่อเมื่อเดือโยมเอ้ยชีวิตคนนับมือสั่นดอกคืนวันนับมือเปลี่ยนปีเดือนนับมือใหญ่ความตายนับมือจออายุคนนับมือลายความตายนับมือจอแสนสิจางสิวอนแสนสิงอสิงอนขอไว้กะบ่ฟังชีวิตคนนี้เปรียบเหมือนน้ำข้างวางอยู่ถึงใบบัวคือดังหัวเขาเรืองแกจูงไปขาอายุคนเฮานี้นับมือยาวไปหลังนับมือสั้นไปหน้าคือสตรีทอหัวจากสิได้ถึงสุขหรือสิถูกย่ำง่ายหรือสิตายย่ำสวยหรือสิมวยมือนี้สินสีวีมือเศร้าคอยแต่เจ้าบ่มีหูขัวสุคนนี้กะนี้บ่ได้ไปกะไปบ่มุนกลมกะกลมบ่พ้นเป็นคนมีหรือคนจนกะบ่มุมดอกคือเก่าโยมเอ้ยโยมผัวสิได้จากเมียสิได้จากผัวจัวสิจากพระเจ้าหนุ่มและเฒ่าอย่าฝันพ่อสิบ่ตายเดี๋ยวนี้ยามเจ้ามีห่างกายหนุ่มแน่นแขนขาเดินได้หายใจเป็นอยู่ให้เจ้าหีบก่อสร้างให้เจ้าทางน้อก็มนให้เจ้าทนต่อสู้หาบุญไว้ใส่ตัวสิบ่ได้เอาเอาดอกข้าวตายยามมีลมหายใจยามกายเป็นสุขยังบ่ทันมีถูกยามัวลิ้นสิ่งบ่ดีเสินเด้อเสินทำท่านสร้างบอกทำท่านอย่าประมาทอย่าได้มัวนำไว้อย่าไว้ใจในศาสตร์อย่าประมาทในโลกว่าบ่ทันแก่เท่าบ่ตายมวยดอกง่ายได้อันว่ามัจจุราชหายอันความตายว่านี่บ่มีบอกคนใดดอกโยมเอ้ยบ่เลือกยิ่งหรือชายบ่เลือกเพศหรือวัยบ่เลือกไทยหรือลาวบ่เลือกเฒ่าเลือกสาวโอ้ยบ่เลือกขาวเลือกดำบ่เลือกต่ำน้อเลือกสวงบ่เลือกลุงแม่ป้าบ่เลือกข่อยและเจ้าบ่เลือกเขาเลือกเขาเลือกส้นสั้นดอกวันนาเป็นพาเลี้ยนเล็กน้อยกัดได้เกียงขัวสุคนนั่นละนาสถายโอน้อมฟังเอาเด้อสาวสีซอยดอกสาวห้ามน้อยนวมเจ้าอย่าหัวยุ่มเปื่อยคือสีเอ่ยใส่พระคุณ
ให้เจ้าตั้งใจดีให้เจ้ามีใจตรงให้เจ้าสมใจมันแล้วหันหน้าสู่วัดว่าให้เจ้าพากันสร้างกุศลทานทุกเศร้าคำความดีนั่นลาสิอยู่น้ำหมูเจ้าขยมหันขัวสุคนนั่นละนาศรัทธาโย